นี้ต้นก็พามาที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับก็คือบ้าน Shadow นะครับใช่ครับโอ้พอมาถึงนี่คือคนละโทนเลยใช่อันนี้จะเป็นโทนเข้มๆเท่ๆเลยนะใช่ครับเดี๋ยวเริ่มจากให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ย requirement รวมถึงคาแรคเตอร์ของเจ้าของนี่มีความแตกต่างจากบ้านคราวยังไงบ้างครับผมrequirement แตกต่างกันมากเลยครับก็คือบ้านหลังนี้จะทำเป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศครับอ๋อครับก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดนะครับก็จะอยู่บ้านหลังนี้เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ดูเรียกก็จะเหมือนโรงแรมเหมือนรีสอร์ทขึ้นหน่อยครับแล้วส่วนของ exterior design ครับก็จริงแล้วก็พยายามจะล้อกัน2พี่น้องด้วยการทำ proportion ที่เป็นบ้านจากข้างหน้าเนี่ยดูเหมือนกล่อง2ชั้นเป็นผืนผ้าหน้าตาเนี่ยจริงๆแล้วล้อกันเลยนะครับด้วย proportion แต่ว่าเราจะซ่อนบางอย่างที่เป็นคาแรคเตอร์ของเจ้าของบ้านอยู่ข้างในหมดเลยครับก็จะเป็นเรื่องของ space การใช้งาน material นะครับดีเทลต่างๆไม่เหมือนกันเลยครับผมครับอย่างข้างหน้ามันเป็นกล่องอย่างที่ต้นบอกจริงๆถ้าบ้านหลังโน้นเนี่ยเปิดเข้ามามันก็จะเป็นคอร์ดตรงกลางใช่ไหมครับผมหลังนี้เองก็มีคอร์ดเหมือนกันแต่คอร์ดก็จะเปลี่ยนแนวครับจากเมื่อกี้เป็นคอร์ดกลางบ้านนี่จะเป็นคอร์ดที่เป็นแนวยาวครับก็จะวิ่งตั้งแต่พื้นที่ส่วนตรงกลางเชื่อมกันแล้ววิ่งยาวมาอยู่ตรงนี้ครับจนถึงฝั่งนี้เลยอันนี้คือคอร์ดเป็นแนวยาวครับแล้วก็แม้ด้านบนอ่ะต้นก็มีบอกพี่ว่าเหมือนมันแยกออกเป็น3ก้อนใช่ไหมครับใช่ครับคือเราตั้งใจวางชั้น2เนี่ยครับให้มันเป็นแม้3ก้อนแยกกันก็คือให้แต่ละห้องนอนเนี่ยมันอยู่ห่างกันเรื่อง privacy มีมุมเป็นส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ทำให้ตรงกลางที่เป็นทางเดินนะครับรู้สึกเหมือนสะพานลอยๆอยู่กลางบ้านครับก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะแล้วก็อย่างที่เราย้ำไปแล้วว่าบ้าน2หลังเนี่ยมันไม่ได้เป็นการมิเรอร์กันกับหรือไม่ได้เป็นลักษณะบ้านแฝดนะมันมีแปลนมีอะไรที่แตกต่างกันเลยใช่ครับสิ่งที่เราเอามากรุฟาสาดข้างหน้านี่คือเป็นกระเบื้องนี่คือเป็นกระเบื้องลายหินครับเราใช้แผ่นเต็มขนาดที่60เซนคูณ1.20 เซนเรามาตัดให้ไม่เหลือเศษครับก็จะแบ่งเป็นความสูงที่20 40 60แล้วมาสลับกันก็จะมีการทำดีเทลกรุ๊ปล่องให้มีระยะห่างให้ดูเหมือนหินเข้าไปอีกแล้วก็ติดตั้งด้วยระบบ dry process ครับใช่ซึ่งจะไม่มีคราบปูนออกมาครับ dry process ก็คือเหมือนเราแบบแขวนเข้าไปแบบแห้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับที่อุปกรณ์แขวนเกี่ยวกับผนังครับแต่ว่าบางแมสเองเนี่ยมันจะไม่ใช่กระเบื้องนะเหมือนมันเป็นสี texture ใช่ไหมฮะใช่ครับก็จะมีการแบบล้อกันให้มันเกิดมิติขึ้นมาตอนที่อยากให้มันเหมือนกับตัดระหว่างแมสลอยจากกันเนี่ยเราทำเป็นสี texture สีเข้มครับไม่ให้แมสที่เป็นก้อนหินนะครับรู้สึกลอยออกจากกันครับก็ถือว่าเป็นดีเทลเล็กน้อยนะแต่ว่ามันก็ทำให้บ้านมันมีมิติมากขึ้นใช่ครับทีนี้อย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบริเวณหน้าบ้านนะครับนอกจากรั้วที่รถเข้ามาเกาะแล้วเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่ต้นเลือกใช้กระเบื้องกันแต่ว่ามันจะมีความแบบสะท้อนได้เหมือนกับรีเฟล็กได้เลยกระจกกึ่งเกือบจะเป็นกระจกเงาแล้วแต่เป็นกระเบื้องสีดำที่มีความรีเฟล็กที่สูงหน่อยครับเราตั้งใจใช้ตัวนี้เพราะว่าอยากให้รั้วเนี่ยมันสะท้อนวิวด้านหลังให้มันมีวิวเข้ามาในผนังครับให้รู้สึกว่าเหมือนรั้วมันหายไปกลายเป็นเหมือนวิวมีต้นไม้เบลอๆอยู่ในรั้วเราทำให้บ้านมันดูลอยขึ้นกลายเป็นก้อนอยู่บนเนี่ยชัดขึ้นครับห้องด้านหน้าตรงนี้อันนี้คือเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นแมนเคฟหรือเป็นยังไงเป็นแมนเคฟได้ครับแล้วก็ผมมองว่าสเปซนี้มันคือการาจทั้งหมดเลยครับก็คือเราอยากให้โรงรถบ้านหลังนี้มันใช้งานได้มากกว่าแค่มาจอดรถแล้วก็เข้าไปในบ้านตรงนี้มันใช้งานได้ครับแล้วก็ต่อเนื่องเวลามีเพื่อนมาหรือเราจะทำกิจกรรมเราก็สามารถเปิดแล้วก็เชื่อมต่อกันได้แบบเราจะมีคอร์ดยาร์ดที่มีสกายไลท์คลุมอยู่ฝนจะไม่ตกครับจริงๆสมมติมีเพื่อนมาก็มานั่งเฮฮาตรงนี้ได้ใช่ครับแล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะมีเราจะซ่อนพื้นที่เก็บรองเท้านะครับพื้นที่เก็บอุปกรณ์เกี่ยวกับล้างรถทำความสะอาดต่างๆอยู่ในผนังผืนนี้เลยอันนี้ตัวหน้าบานก็เป็นแบบเหล็กใช่ไหมใช่ครับเป็นผิวเป็นแผ่นเหล็กเลยครับแล้วก็ทำเป็นผิว powder coat ก็จะมีความแบบสัจจะอีกเหมือนกันแล้วเราจับแล้วรู้สึกถึงแบบความเป็นเหล็กได้เลยครับเท่มากเลยนะฮะแล้วก็คือ feeling ตรงนี้เนี่ยถ้ามองมามันก็จะมีความนิ่งเรียบแล้วก็มีต้นไม้1ต้นที่แบบว่าเราตั้งใจโชว์เด่นๆหน้าบ้านเลยอันนี้นี่คือต้นอะไรอันนี้เจ้าของบ้านเลือกมาสวยมากครับเป็นต้นไทรจักรพรรดิครับต้นเดียวครับแล้วก็แบบแมทช์กับความเทาทั้งหมดดูเข้ากันมากครับผมโอเคฮะเดี๋ยวจะตรงนี้ให้ต้นพาไปดูในบ้านครับครับผมก็เข้ามาด้านในบ้าน Shadow แล้วนะครับครับผมเมื่อกี้ที่ต้นบอกพี่ก็คือมันมีอย่างหนึ่งที่ต้นตั้งใจดีไซน์มาให้มุมมองของเราเวลาเข้าบ้านมาเนี่ยคือการเห็นผนังโค้งนี่ใช่ครับต่อเนื่องยาวถึงสุดหลังบ้านเลยครับจริงๆมันก็จะต่างจากห้องนั้นที่แบบอาจจะมีบางส่วนที่มันบางๆอยู่หน่อยนะใช่แต่ก็เห็นเส้นชัดเจนเลยครับแล้วก็วิธีการในการที่เราทำซุ้มตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบเปิดโล่งกว้างเลยนะคือหลังนี้ก็จะพาดผ่านเรียกว่าพาดผ่าน common space ของเราเลยจะมีการเว้าช่วงที่กว้างหน่อย
กลายเป็นเหมือนเฟรมแล้วก็เป็นการแบ่งโซนครับ dining กับ pantry อันนี้ก็จะกลายเป็นส่วนแบบ support ฮะก็จะมีห้องน้ำ powder room lift แล้วก็ห้องครัวไทยก็จะเป็นการแบ่งโซนกันในตัวครับเราก็ยังคงเห็นลีลาของการที่เราเล่นในส่วนของผนังโค้งนะที่มันแตกต่างไปแล้วพี่บอกมันเจ๋งเลยฮะทีนี้พอเราเข้ามาส่วนนี้ครับก็จะเป็น dining นะครับใช่ครับตรงนี้มันเป็น double room เลยนะใช่ครับนี่จะเป็นกึ่งกลางบ้านเลยครับของบ้าน Shadow ก็คือข้างบนเนี่ยจะเป็นจุดที่แมส3ก้อนที่เป็นก้อนหินครับแยกออกจากกันจะเป็นจุดที่เป็นแกประหว่างสเปซ3ก้อนนั้นครับก็จะทะลุขึ้นไปถึงข้างบนแล้วก็เชื่อมไปยังทางเดินทั้ง2ด้วยครับพี่ชอบตรงที่ไอ้ความแมส3ก้อนเนี่ยเราก็เห็นมันได้จากข้างในด้วยนะครับผมแล้วก็วัสดุก็คือเหมือนมันไม่มีในนอกเลยนะใช่มันไหลต่อเข้ามาถึงข้างในครับทีนี้พอมาถึงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน living ที่เราก็นั่งกันตอนเปิดคลิปครับแล้วก็เปิดประตูบานเลื่อนได้ใช่ครับเชื่อมต่อไปสู่ตั้งใจเปิดแบบเข้ามุมเลยครับเพื่อให้แบบสเปซเนี่ยมันเชื่อมต่อไปที่ระเบียงส่วนกลางได้ครับส่วนหลังบ้านเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนะฮะครับผมบรรยากาศดีมากอันนี้ก็จะดีไซน์อย่างที่ต้นบอกมันจะเป็นมีระดับขั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับคือเราอยากจะล้อกับกำแพงด้านหลังนะครับแล้วก็อยากให้มันเหมือนกับลดหลั่นลงมากลายมาเป็นแบบพื้นที่น้ำอยู่ใกล้ๆตัวเราแล้วก็จะซ่อนพื้นที่เซอร์วิสด้วยครับเป็นทางเดินอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างในสามารถไปเซอร์วิสสวนได้ทั้งหมดเลยครับคือดูตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดแต่มันจะมีชั้นหนึ่งที่เดินได้ใช่ไหมเป็นแกปเอาไว้เดินได้แล้วก็ข้างในก็จะว้าวเข้ามาซ่อนมีพวกแท้งเครื่องปั๊มตู้คอนโทรลอยู่ข้างในคือบ้านเราต้องอยู่สบายด้วยและต้องดูแลง่ายด้วยครับทีนี้อย่างหนึ่งที่พี่อยากให้ลงดีเทลก็คือส่วนของฟีเจอร์วอลผนังโค้งเนี่ยครับอย่างบ้านหลังเมื่อกี้เนี่ยเราก็บอกไปแล้วแหละว่ามันเป็นลักษณะของสีเท็กเจอร์บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นการเรียงอิฐที่แพทเทิร์นแตกต่างกันครับในส่วนของการเลือกใช้วัสดุกันครับเราเลือกใช้อิฐเพราะว่ามัน represent ความเป็นตัวตนเจ้าของได้ดีมากๆก็คือเจ้าของเนี่ยเป็นคนที่ชอบความดิบๆเท่ๆแต่เนี้ยบครับเป็นคนที่เนี้ยบนะฮะเราเลยเอาของที่มันค่อนข้างดิบมาเรียงให้มันเนี้ยบให้ได้มันต้องใช้ฝีมือมากในการเรียงขึ้นมานะครับซึ่งตอนเราดีไซน์กันครับเรามีแพทเทิร์นทั้งหมด5แพทเทิร์นครับซึ่งตัวนี้ที่พี่แก๊ปเห็นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มันทึบนะครับทึบเพื่ออยากให้มันเป็นการแบบการแบ่งโซนขึ้นมาครับแล้วก็ช่วงที่มันอยู่ท้ายบ้านนะฮะก็จะเริ่มเห็นว่ามันเป็นอีกแบบนึงแล้วเป็นการไขว้กันนะครับก็อยากให้มันมีความโปร่งเรื่องของสวนเชื่อมกันอะไรแบบนี้ครับไอ้ตรงนั้นก็จะโปร่งสุดเมื่อเทียบกับหลายๆจุดนะบางจุดก็จะมีไขว้ตัดกันอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าพื้นที่ส่วนนี้ที่มันวางเป็นทึบๆอ่ะนอกจากในบ้านตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีจุดที่เป็นรอยต่อระหว่าง2บ้านใช่ไหมครับใช่ครับตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันวางเรียบๆกันนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นการเรียบที่ค่อยๆจะขยับทีละก้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับถือว่าถึกมากนะยากมากครับคือตอนเราตั้งแต่เคลียร์แบบก็ยากละคือเรามีเริ่มจากเส้นโค้งครึ่งวงกลมก่อนเป็น geometry นะฮะทีเราก็เลยเอาสัดส่วนของอิฐเนี่ยที่ขนาดเท่ากันที่30เซนติเมตรความยาวคูณความกว้างประมาณ6เซนนะฮะเอามาเรียงโดยเอามุมของอิฐมุมขวาสุดมาจดมุมโค้งทุกมุมแล้วเนี่ยอิฐแต่ละก้อนที่วางไปครับมันจะระดับไม่เท่ากันเลยแต่ละแถวจะมีระยะของมันเองนะครับนี่คือความเนี้ยบที่ต้องขอบคุณช่างมากๆที่ทำมันมาได้ครับผมแต่ว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยพวกเราเองครับลูกเล่นเนี่ยเรามาวางกันก่อนเราเป็นคนมาวางเรียงแถวแรกให้ผู้หมอเขาเข้าใจก่อนว่าอ๋ออันนี้คือแพทเทิร์นที่เราต้องการนะแล้วพอเราเข้าใจกันปุ๊บเนี่ยเป็นการม็อกอัพเสร็จที่เหลือเนี่ยก็ให้ผู้หมอเขาทำตามความเข้าใจเนี่ยจนขึ้นมาเป็นรูปประมาณนี้ครับและในการที่มันวางซ้อนกันเนี่ยในการก่อเนี่ยมันต้องมีการติดหรือประสานกันยังไงฮะข้างในครับเรามีการใช้เป็นกาวเชื่อมครับแต่กาวเราจะใช้แค่นิดเดียวครับแต่แค่ด้านในเพื่อไม่ให้มันมีการปลิ้นออกมาสังเกตว่าปกติเราจะเห็นพวกงานผนังก่อครับมันจะมีเหมือนมีเป็นมอร์ตาร์หรือซีเมนต์ที่เป็นตัวเชื่อมอิฐนะฮะปิ้นออกมาอันนี้จะไม่มีเราใช้กาวแต้มข้างในทีละก้อนวางทีละก้อนแบบเนียบๆเลยแล้วก็ก่อนวางเนี่ยจะต้องมีการเอาอิฐทั้งหมดเนี่ยมากองเรียงกันเพื่อคัดครับว่าอันไหนสีโดดไปเราจะเอาออกอันไหนมีการแตกหักบินมุมเราจะเอาออกเลยครับเราจะไม่แต่งอิฐแล้วเราใช้ดิบๆเวลาในการวางเลยแล้วก็1แถวก็คือ1ก้อนเพราะโชว์ความหนาเต็มนะครับเดี๋ยวพี่ครับข้างบนจะมองเห็นลงมาว่ามันคืออิฐทั้งก้อนเลยที่วางเรียงกันใช่แล้วมันต้องมีโครงอะไรข้างในไหมฮะมีครับข้างในก็จะมีแบบการวางโครงเหล็กซ่อนอยู่ก็เป็นกระดูกครับผมแล้วก็ตัวซุ้มไม้เลยนะครับก็จริงๆก็เป็นเรียกว่าเป็นค้ำยันที่ดี1อันของเราก็คือเราซ่อนโครงสร้างเหล็กไว้ตรงซุ้มไม้ด้วยครับก็ถือว่าเป็น1ดีเทลที่น่าสนใจนะครับแล้วก็พอมองเทียบกันเนี่ยไอตัวผนังโค้งนี้เนี่ยของบ้านทั้ง2หลังเนี่ยก็มีความแตกต่างกันใช่ครับก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นแนวทางในการออกแบบของต้นที่ก็พยายามจะคิดดีเทลให้มันตอบกับเจ้าของบ้านแต่ละหลังใช่ครับอยากจะให้มันเป็นตัวเขามากที่สุดโดยผ่านความคิดความครีเอทีฟของเราให้เขาเข้าไปครับ
โอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้จะขึ้นไปชั้น2กันนะครับซึ่งวิธีการขึ้นเนี่ยก็จะมีข้างหลังนี้มีลิฟต์ใช่ครับลิฟต์ก็คือขึ้นถึงชั้น3ได้เลยใช่ครับแต่ว่าถ้าจะเดินขึ้นบันไดเนี่ยบันไดจะอยู่ข้างนอกนะใช่ครับอยู่ภายนอกเลยครับว่าขึ้นจาก1ไป2นี่ก็เป็นความตั้งใจของเจ้าของโครงการแต่แรกเลยครับว่าเขาทรีตมันเหมือนเป็นโรงแรมพักตากอากาศนะครับเวลาไปโรงแรมก็จะขึ้นลิฟต์ขึ้นลงเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวหลักในการขึ้นลงกระเป๋าเดินทางจะเป็นตัวนี้ฮะแต่การเพิ่มอะไรขึ้นมา1ตัวเนี่ยก็เอาไว้เผื่อช็อตคัทเลยขึ้นจากสวนขึ้นชั้น2ได้เลยก็จะเป็นการเดินที่ผ่านธรรมชาติผ่านแลนด์สเคปที่เขาต้องการครับโอเคฮะเดี๋ยวให้ต้นพาไปนะครับครับผมเชิญครับเราจะเดินขึ้นชั้น2กันนะครับซึ่งบันไดขึ้นชั้น2เนี่ยมันจะอยู่ตรงแบบเหมือนเซมิเอาท์ดอร์ใช่เหมือนเดินผ่านสวนเลยครับก็จะอยู่ระหว่างผนังโค้งที่เว้าสเปซไปฮะแล้วก็จะมีพ็อกเก็ตคอร์ดยาร์ดตรงนี้ครับก็เราเดินบนฮาร์ดสเคปเลยครับยืนบนก้อนหินอันนี้คือฟีลลิ่งที่อยากให้เจ้าของได้สัมผัสครับโอ้ดีเลยครับก็เป็นอีก experience นึงนะใช่ครับจับต้นไม้อะไรได้จับได้เลยครับอยู่ใกล้เรามากๆครับขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับโอ้เรายังคงเห็นความเป็นแมส3ก้อนชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านล่างที่เป็นไดนิ่งนะฮะใช่ครับดับเบิลวอลลุ่มขึ้นมาอันนี้ต้นก็ทำเป็นแบบกระจกสูงๆเลยใช่ครับกะว่าทำให้เป็นกระจก2ชั้นเผื่อว่าคนที่อยู่ชั้น2จะได้เห็นลงไปที่สวนที่มีต้นไม้หลังบ้านด้วยครับแล้วบนชั้น2เนี่ยมีการวางแผนยังไงบ้างฮะก็เราจะจัดโซนนิ่งให้เป็นทั้งหมดก็มี4ห้องนอนครับแต่ว่าห้องนอนหลักจะมี3ห้องที่เป็นมาสเตอร์ครับมีมาสเตอร์ที่พ่อแม่นอนแล้วก็มีลูกสาวลูกชายจะเป็น3ก้อนที่อยู่ห่างจากกันเพื่อสร้างให้เกิดเป็นคอร์ดเป็นแกลบแบบนี้ครับแตกลงมาทำให้ตรงกลางเนี่ยมันเกิดเป็นเหมือนพื้นที่ที่เป็นเหมือนสะพานครับเชื่อมกันระหว่างกล่องถึงกล่องแล้วก็มีเหมือนกับเป็นพื้นที่นั่งเล่นก่อนเข้าห้องนอนแล้วก็มีโซนเรียกว่าเป็นแซกบาร์ครับอยู่ชั้น2ด้วยครับถัดอยู่ข้างก็จะเป็นห้องพระแล้วก็ห้องเกสอยู่ด้านหลังครับเดี๋ยวให้พูดถึงห้องนอนห้องนี้นึงครับก็จะเป็นห้องนอนทางอีกฝั่งนึงนะแต่อยู่ด้านหลังอันนี้ห้องนอนลูกสาวใช่ครับก็ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันแล้วก็จะเป็นห้องอยู่หัวมุมจะเป็นโทนแบบหวานหน่อยกับห้องนี้นะครับก็คัสตอมให้ตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของห้องนะครับก็จะมีทั้งโซนพื้นที่เตียงนอนครับแล้วก็มีwalk-in closetแล้วก็มีห้องน้ำแล้วจะมีการเจาะเป็นคอร์ดยาร์ดอยู่ในตัวครับแล้วใช้สำหรับห้องน้ำกับห้องนอนได้ด้วยห้องนึงครับโทนโดยรวมทั้งข้างนอกข้างในเนี่ยจริงๆมันจะมีความดิบเท่นะแต่ห้องนี้เนี่ยจะมีเหมือนกลิ่นอายคลาสสิกหน่อยๆมีคิ้วบัวมีอะไรแบบนี้นะใช่ครับครับแล้วก็โทนสีก็จะแบบหวานๆละมุนๆหน่อยใช่ครับแล้วก็อย่างที่รู้สึกพิเศษก็คือเหนือห้องนี้ครับจะเป็นรูฟท็อปข้างบนซึ่งเรามีการทำกระบะต้นไม้แบบรีกนูไหลลงมาก็ได้ฟีลลิ่งแบบเหมือนรีสอร์ทขึ้นมาคือเวลาเปิดหน้าต่างก็จะมีห้อยๆลงมานะใช่ครับครับแล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคอร์ดที่จริงๆเรานั่งคุยกันตอนแรกนะครับข้างบนตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันเป็นส่วนที่แบบฝนจะตกลงมาได้ไหมอะไรอย่างนี้แต่จริงๆต้นมีทำสกายไลน์ไว้ครับใช่ก็เป็นแบบการเข้ากระจกเปลือยๆเลยครับอยากให้เห็นโครงเหล็กเยอะครับก็จะเห็นแสงมันพาดลงมาบนผนังกระเบื้องลายหินที่เราเลือกมี texture เอาไว้ครับก็ทำให้มันดูสึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาครับจริงๆถ้าเรามองว่ามันเป็นแมส3ก้อนนะแต่ว่าที่ว่างของแมสเนี่ยมันก็เกิดเป็นสเปซที่น่าสนใจนะบางทีก็เกิดมิติกับแสงแดดอะไรแบบนี้ด้วยใช่ครับครับโอเคฮะเดี๋ยวให้ต้นพาไปดูมาสเตอร์เบดรูมกันครับผมครับเชิญครับตอนนี้เข้ามาอยู่ในมาสเตอร์เบดรูมแล้วนะครับก็จะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านนะใช่ครับห้องนี้ต้นมีดีไซน์ไว้ไงครับเหมือนมันจะเป็นห้องที่เป็นแบบหน้ากว้างเลยนะใช่ครับก็คือจะวางห้องเนี่ยยาวเกือบเต็มหน้าบ้านเลยครับแล้วก็พยายามจะเปิดช่องจะมีช่องเปิด2ฝั่งแต่ช่องที่เป็น private จริงๆครับคือช่องอยู่ด้านหลังของเราคือเป็นเรียกว่าเป็น inner courtyard ในบ้านเราจะเป็นคอร์ดที่เป็นแนวยาวครับซึ่งคอร์ดนี้ก็ยัง privacy ระหว่างบ้านพี่และบ้านน้องครับก็คือมองไม่เห็นกันครับคือมองไปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นผนังทึบๆของบ้านน้องนะใช่ไม่ได้มีช่องเปิดอะไรนะครับแล้วก็มองวิวไปก็คือเป็นบันไดที่เราเดินขึ้นมาใช่แล้วก็มีต้นไม้ทะลุขึ้นมาแล้วก็มีต้นไม้ข้างบนย้อยลงมาอีกอะไรเงี้ยครับเหมือนเป็นต้นไม้แบบ2เลเยอร์อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ห้องนี้ในส่วนของด้านหลังจะมีอะไรฮะก็เปิดตัวเข้ามาครับจะเจอกับโซนเรียกว่า walk-in closet ก่อนไม่ให้รบกวนกันเวลาแบบเข้าห้องมาพร้อมกันนะครับถัดไปก็จะเป็นโซนแบบเก็บของนะครับแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างในครับในส่วนของห้องน้ำเมื่อกี้พี่ไปดูก็คือจะมีคอร์ดอีกเหมือนกันนะใช่ครับอยากให้แสงเข้าถึงทุกพื้นที่
เรื่องของระบายอากาศด้วยครับ ครับจริงๆห้องน้ำทุกห้องต้นก็พยายามทำให้มีคอร์ดแบบนี้ใช่ไหมใช่ครับเพราะว่าอยากจะให้ความสำคัญเรื่องของแสงความสว่างในห้องการลดการใช้พลังงานแล้วก็เรื่องของความชื้นการระบายอากาศด้วยครับเดี๋ยวจากนี้เราไปดูชั้น3กันต่อนะครับครับผมเชิญครับตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้น3ครับซึ่งชั้น3จะต้องขึ้นผ่านลิฟต์เท่านั้นใช่ครับนะฮะในส่วนของลิฟต์เนี่ยต้นมีดีไซน์เป็นแบบปล่องอย่างนี้ไว้ด้วยนะใช่ครับคือจะเป็นแบบลิฟต์ที่ใส2ด้านแล้วก็ด้านหลังเราจะเจาะช่องวอลลงไปครับก็คือเป็นช่องที่ตลอดชั้นบนถึงชั้นล่างเลยครับใช่ให้ลิฟต์มันมีความพิเศษมีความโปร่งเห็นแสงลงมาด้วยขึ้นมาชั้น3ครับโอ้นี่คือเป็นห้องเอนเตอร์เทนเลยอันนี้ก็คือเป็นโจทย์จากเจ้าของมาเลยนะฮะใช่ครับจบที่ชั้นนี้เลยครับเวลาแขกมาขึ้นมายิงชั้น3แล้วก็อยู่ยาวเลยโอ้เยี่ยมเลยครับก็จะมีฟังก์ชันถ้าไล่มาก็คือมีอันนี้เป็นแบบเหมือนเคาน์เตอร์บาร์ใช่ไหมครับครับผมแล้วเป็นบาร์แล้วก็เป็นบาร์น้ำนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะพูลนะครับเป็นโซนนั่งเล่นดูหนังแล้วก็จะมีพวกเชลฟ์ของสะสมครับแล้วก็ด้านหลังนี่จะมีเทเรสรูฟท็อปครับครับผมโอ้วิวดีเลยฮะจริงๆก็ปาร์ตี้ตรงนี้ก็ไหลออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้ได้นะใช่ครับต่อเนื่องกันครับลงดีเทลของชั้นวางนิดนึงได้ไหมครับมันบางมากเลยนะครับผมนี่เป็นดีเทลที่ล้อมาจากตรงโถงหน้าบ้านเพื่อใช้เป็นบานเหล็กครับแต่นี้เราทำโค้งในเป็นโครงเหล็กด้วยครับก็คือทำเป็นเรียกว่าแฟลตบาร์แผ่นหนึ่งเอามาทำเป็นชั้นวางให้มันดูบางแล้วก็ทำเป็นพาวเดอร์โค้ททั้งหมดเลยครับก็ได้ความแข็งแรงแล้วก็บางสัมผัสก็จะเหมือนได้ฟิลเหล็กด้วยโอ้เท่เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังมันมีห้องพาวเดอร์รูมด้วยใช่ครับด้านหลังก็คือเป็นห้องพาวเดอร์รูมที่มีห้องชาวเวอร์เผื่อไว้ด้วยครับเผื่อว่าเกสมาก็จบในห้องนี้เลยเทิร์นกลายเป็นห้องนอนได้เป็นเพนท์เฮาส์แล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยที่มีคอร์ดยาร์ดอันนึงครับที่เป็นปล่องเดียวกันกับลิฟต์แชร์กันก็เอาไว้ระบายอากาศแล้วก็นำแสงเข้ามาในห้องน้ำครับคือปล่องเดียวก็ได้ประโยชน์2ห้องเลยนะใช่ครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพวกดีเทลของวัสดุนะคือโทนสีมันเป็นโทนสีเข้มเหมือนกันหมดแหละแต่ว่ามันก็มีเฉดที่ต่างกันหรือว่าบางทีวัสดุมันก็จะเป็น texture ที่ไม่เหมือนกันด้วยใช่ครับก็คือความตั้งใจในอินเทอร์เนียเนี่ยเราตั้งใจจะดีไซน์ให้มันมีความเข้มแต่มีมิติฮะเราเลยเลือกใช้สีเฉดที่เป็นเทา3เฉดมิกซ์กันในห้องเดียวกันครับแล้วก็ในทุกๆห้องก็จะมีไม้ครับที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งเพื่อให้มันรู้สึกโฮมี่อย่างเช่นพื้นนะครับแล้วก็อาจจะตัดด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นหนังแบบนี้ครับแล้วก็จะพยายามใช้ไลติ้งช่วยด้วยครับที่เป็นหลืบไฟให้มันแบบความมืดเนี่ยมันมีไดนามิกขึ้นครับอย่างผนังด้านข้างที่พี่แก๊ปเห็นนะครับก็คือเป็นเราเรียกเป็นลามิเนตโทนเข้มก็จริงครับแต่จะเป็นลายไม้ใช่ครับก็จะมีมิติด้วยครับอย่างพอลงมาด้านล่างปุ๊บนี่ก็เป็นผนังดีเทลซ่อนไฟแล้วก็ทาสีลงมาครับก็จะพยายามมิกซ์หลายๆแมททีเรียลให้ความมืดนี้มันมีมิติขึ้นครับผมอันนี้นี่ก็คือเป็นวัสดุเป็นอะไรฮะเป็นหินเลยครับหินเลยเป็นหินเลยใช่แล้วก็พยายามจะต่อตัวลายหินลงมาเป็นก้อนนะครับแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ก็พยายามจะเลือกเป็นหนังและผ้าที่เป็นโทนสีเข้มแมทช์กันครับอันนี้ก็สั่งทำให้มันแบบเข้ากับตัวห้องด้วยครับพื้นไม้ก็ล้อไปกับพื้นไม้นะครับแล้วก็สกลาก็เป็นสีดำแม้จะหลุดธีมเราประมาณนี้ครับจริงๆก็คือมีหลายอย่างในบ้านนี้ที่เราต้องคัสตอมพิเศษให้มันเป็นสีดำนะใช่ครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอร์ตั้งแต่ห้องนั่งเล่นชั้น1ถึงชั้นบนนะครับเป็นสีดำหมดเลยกริลแอร์ระบบที่เป็นดักท้ายก็ต้องเป็นสีดำนะครับแล้วก็พวกปลั๊กสวิตช์ก๊อกน้ำทั้งหมดคือมันไปหมดเลยทั้งบ้านอันนี้คือการคุมโทนให้มันได้มูดเดียวกันอยู่ครับรวมถึงลิฟต์ด้วยใช่ครับเมื่อกี้ที่เราคุยกันลิฟต์สีดำด้วยใช่ครับหลังจากที่ได้ดูบ้านทั้ง2หลังนะครับทั้งคราวแล้วก็ชาโดนะครับเราก็กลับมาที่บ้านคราวอีกครั้งนึงนะครับมาสรุปปิดจบรายการกันแล้วก็มีคุณอู๋ซึ่งเป็นโอนเนอร์เจ้าของบ้านร่วมพูดคุยด้วยนะครับอยากถามคุณอู๋ถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้หน่อยครับโอ้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ประมาณ5เดือนแล้วนะคะก็รู้สึกว่าคุณต้นสามารถออกแบบบ้านในฝันให้ได้จริงๆเลยคือเราร่วมออกแบบกันตั้งแต่แรกอะค่ะแล้วก็คุณต้นเสนอไอเดียมาเยอะแล้วอู๋ก็ซื้อทุกไอเดียเลยในบ้านหลังนี้ก็คือไม่มีมุมไหนที่ไม่ชอบแล้วที่ชอบมากๆก็คือตอนแรกเป็นกังวลว่าถ้าเราออกแบบบ้านเนี่ยมันจะมีบางจุดที่เราไม่ได้ใช้เราจะเสียดายพื้นที่แต่อันนี้คือทุกพื้นที่ในบ้านเนี่ยได้ใช้ได้อยู่จริงทุกพื้นที่ไม่มีตรงไหนเสียดายเลยค่ะแล้วก็ชอบไอเดียของทางลูกเล่นมากครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านหลังนึงที่ผมว่ามันก็มีความแปลกแล้วก็มีความพิเศษกับ
ฟีเจอร์ผนังที่มันแบบโค้งอย่างนี้เลยนะฮะ ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดพื้นที่ส่วนกลางที่เชื่อมระหว่างบ้าน2หลังตรงนี้พอได้มาอยู่จริงๆแล้วมันมีความสัมพันธ์กับบ้านอีกหลังนึงยังไงบ้างครับก็บ้านทั้ง2หลังก็คือเป็นบ้านพี่ชายนะคะก็คือมีลูกทั้ง2หลังเลยคือที่ส่วนกลางอ่ะมันก็ทำให้เด็กๆเขาได้คือเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันตอนเด็กๆเพราะว่าบ้านค่อนข้างจะไกลกันใช่ไหมคะคือตอนนี้ก็เหมือนกับเมื่อก่อนเราอยู่เป็นครอบครัวเดี่ยวตอนนี้เราก็ได้ความรู้สึกเหมือนลูกก็ได้เล่นกับพี่ๆได้เล่นกับญาติมันก็มีความสัมพันธ์ในครอบครัวเกิดขึ้นมาค่ะแล้วมีฟีดแบ็กจากลูกๆยังไงบ้างไหมคะหลังจากที่น้องๆได้มาอยู่ในบ้านนี้ครับเขาก็ทุกคนมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านนี้เขาก็มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นเขาก็แฮปปี้อะค่ะเขาก็จะพูดประจำเลยว่าแบบบ้านเราสวยอะไม่ต้องไปโรงแรมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆค่ะเขาก็บอกว่ามีความสุขมากเขาก็ชอบบ้านของเขาครับทีนี้ถามต้นบ้างครับต้นมีอะไรที่อยากจะแชร์บ้างครับหลังจากที่ได้มาดีไซน์บ้านหลังนี้ครับก็บอกเลยว่าอย่างแรกเลยครับคือมีความสุขมากครับที่ได้ทำบ้านหลังนี้แล้วก็ได้เห็นเจ้าของบ้านที่รักบ้านตัวเองแล้วมีความสุขกับบ้านหลังนี้มากๆอันนี้คือเป็นสิ่งที่สุดนะครับที่สาวคนหนึ่งจะทำได้นะครับแล้วก็ระหว่างทำงานกันนะครับมันสนุกมากครับเพราะเราเสนอไอเดียไปคนนี้ก็แบบเสนอไอเดียกลับมามันเป็นการเหมือนกับทำงานร่วมกันเราเข้าใจเขาเข้าใจเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถึงได้งานออกมาเป็นแบบนี้ครับจริงๆอย่างไอเดียเรื่องของฟีเจอร์วอลที่เป็นผนังโค้งพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วก็ต้นเองก็บอกว่ามันเป็นภาษาสถาปัตยกรรมที่แบบมันมีความใหม่มีความพิเศษนะใช่ครับพอเราได้ครีเอทสิ่งนี้ออกมาครับวันแรกตอนที่เป็นแบบร่างกับวันนี้มันมีอะไรที่มันแบบเรารู้สึกว่ามันมีผลลัพธ์ที่มากกว่าวันแรกไหมหรือว่าเรารู้สึกยังไงกับมันคือไอเดียแรกเลยครับที่อยากจะสร้างแบบบ้าน2หลังพี่น้องแต่อยากให้มีบางส่วนที่เป็นหนึ่งเดียวกันครับมีบางอย่างเชื่อมกันมันก็สักเซสจริงๆครับตอนเอามาตอนสร้างจริงแล้วก็มันก็พิเศษขึ้นไปอีกเพราะว่าระหว่างที่ก่อสร้างเนี่ยก็ได้มีการมาดูหน้างานเลือกวัสดุกับเจ้าของโครงการอย่างเช่นผนังผืนเนี่ยครับก็มีการเลือกกันหลายขั้นตอนมากจะได้วัสดุที่ค่อนข้างพิเศษครับแล้วก็ตอบโจทย์ว่าพอมีแสงมีไลติ้งมันก็มีมูดที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆในบ้านครับแล้วก็ทำหน้าที่จริงๆนะครับว่าทำหน้าที่ในการสร้างฟังก์ชัน privacy ให้กับคนในบ้านได้ด้วยจริงๆครับแต่ก็เห็นว่าในการก่อสร้างมันก็มีขั้นตอนที่ยากเหมือนกันนะอย่างเช่นเรื่องกระจกเรื่องอะไรต่างๆใช่ไหมครับคือไอดีเทลของผนังผืนเนี่ยครับมันต้องวิ่งยาวต่อเนื่องจากรั้วหลังบ้านผ่านไปอีกรั้วหลังบ้านของบ้านหนึ่งอันนี้มันต้องเป็นเส้นโค้งที่ถูกต้องด้วยเรเดียสของมันครับห้ามเอียงเลยห้ามเบี้ยวเลยแล้วก็มันจะวิ่งผ่านหลายพื้นที่มาเช่นวิ่งผ่านกระจกวิ่งผ่านขอดยาแล้วในดีเทลทั้งหมดที่มันวิ่งผ่านเนี่ยมันต้องเก็บให้เนียบมันต้องเข้าชนเป็นเส้นกันพอดีอะไรพวกนี้ก็คือเป็นดีเทลเรื่องนั้นเราใส่ใจเข้าไปในรายละเอียดครับสุดท้ายอาจจะให้ต้นแชร์มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการดีไซน์บ้านสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่นิดนึงครับว่าจริงๆมันมีอะไรที่เราควรต้องคำนึงถึงบ้างนะโอเคครับอย่างแรกเลยคือบ้านเนี่ยสำคัญคือผู้อยู่อาศัยเราต้องเข้าใจผู้อยู่อาศัยให้มากสุดครับว่ามีกันกี่คนครอบครัวมีคาแรคเตอร์แบบไหนความต้องการใช้ชีวิตเป็นยังไงครับแล้วก็ยิ่งถ้ามีหลายๆครอบครัวครับเราต้องเข้าใจถึงความสัมพันธ์ต่างๆการใช้สอยหรือว่าการวางระบบบ้านให้ดีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่เราจะแชร์กันเราควรจะแชร์มุมไหนระหว่างกันเรามีพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวจะเป็นส่วนตัวแบบไหนให้ได้แบบทุกคนได้ความส่วนตัวมากที่สุดนะครับรวมถึงพื้นที่เซอร์วิสเช่นเราจัดการไงให้ระบบเซอร์วิสมันอยู่รอบบ้านไม่ได้มีแบบเซอร์วิสหรือช่างหรือเมดเดินมากลางพื้นที่ของเขาอะไรของอีกหลังนึงอะไรเงี้ยไม่ได้เลยต้องแบบจัดการให้ครบถ้วนครับครับจริงๆพอมีสมาชิกมากขึ้นก็มีเรื่องที่ต้องคำนึงถึงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วการที่เราสามารถคิดได้ละเอียดมากที่สุดว่ามันสามารถจะเสิร์ฟความต้องการของเจ้าของบ้านได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งในวันนี้แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าด้วย